ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีหรือศูนย์พันธุ์พืชเพาะเลี้ยงสุพรรณบุรีได้จัดงานกระบองเพชรดอกไม้แห่งทะเลทรายตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมจนถึง 30 เมษายน 2559 มีพื้นที่ในการจัดงานทั้งหมดกว่า 2 ไร่แบ่งออกเป็น 3 ส่วนด้วยกันคือส่วนภายในโรงเรือนภายนอกโรงเรือนและส่วนจำหน่ายพันธุ์ไม้ของเกษตรกรพร้อมเป็นที่พักผ่อนแก่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมงานเทศกาลกระบองเพชรดอกไม้แห่งทะเลทรายในวันที่ 14 เมษายน 2559 คณะท่านบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่ 21 ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานเทศกาลกระบองเพชรดอกไม้แห่งทะเลทรายพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีนายอำเภออู่ทองข้าราชการและแขกผู้มีเกียรติรวมไปถึงประชาชนมาร่วมในพิธีเปิดงานซึ่งกิจกรรมภายในงานมีการแสดงทั้งรำอวยพรและระบำอินเดียนายมงคลถนนแก้วผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดสุพรรณบุรีกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานคณะท่านบรรหารศิลปอาชากล่าวและประกอบพิธีเปิดงานเทศกาลกระบองเพชรดอกไม้แห่งทะเลทรายหลังจากเสร็จสิ้นพิธีเปิดงานประธานและแขกผู้มีเกียรติเดินเยี่ยมชมนิทรรศการและสถานที่ภายในงาน2 1เปิดแล้วนะคะกระบองเพชรดอกไม้แห่งทะเลทรายค่ะเป็นงานที่มีไม้ที่สวยงามแปลกตาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ที่ต่างๆนะคะรวมไปถึงแอปพาร์ตในโซนนี้จะเป็นโซนการเป็นกระบองเพชรนะคะที่34ชนิดและซับเรนที่บอกดีนะคะมีสวยงามเป็นการจัดสวนนะคะเทศกาลกระบองเพชรดอกไม้แห่งทะเลทรายในพื้นที่กว่า 2 ไร่ได้จัดรวบรวมพันไม้กระบองเพชรทั้งหมด 2 กลุ่มคือกลุ่มแคคตัสซึ่งมี 20 สกุล 34 ชนิดเป็นพันไม้ยืนขนาดเล็กถึงขนาดกลางสูงประมาณ 1-12 ฟุตลำต้นมีลักษณะอวบน้ำมีสีเขียวหรือเขียวคล้ำมีขนหรือตุ่มหนามรอบต้นหรือว่าจะไม่มีก็ได้แล้วแต่พันธุ์ต้นเป็นเหลี่ยมรูปทรงกระบอกทรงกลมหรือแบบไม้เลื้อยไม่มีใบแต่จะเป็นตุ่มหนามนะคะเพื่อลดการคายน้ำของต้นกลุ่มไม้อวบน้ำหรือซักคูเรนต์มีทั้งหมด8ตระกูล13สกุล50ชนิดเป็นพืชที่สามารถเก็บน้ำไว้ได้ทุกส่วนเพื่อให้สามารถอยู่รอดในสถานการณ์ที่แห้งแล้งได้ผิวใบมีลักษณะเป็นมันเพื่อป้องกันการคายน้ำออกจากลำต้นบางชนิดมีหนามแหลมหรือว่าขนเพื่อป้องกันสัตว์มากัดกินในงานเทศกาลกระบองเพชรดอกไม้แห่งทะเลทรายมีพันไม้กระบองเพชรรวมทั้งหมด84ชนิดมากกว่า 40,000 ต้นและยังมีไม้ดอกไม้ประดับอื่นๆเพื่อให้เกษตรกรและประชาชนทั่วไปได้ศึกษาหาความรู้และเที่ยวชมตลอดจนสามารถเลือกซื้อกลับบ้านได้อีกด้วยซึ่งการจัดเทศกาลกระบองเพชรดอกไม้แห่งทะเลทรายตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมจนถึง 17 เมษายน 2559 ที่ผ่านมามีผู้เข้ามาเที่ยวชมภายในงานกว่า 67,000 รายและยังสามารถเที่ยวชมงานได้ตลอดทั้งปีอีกด้วยค่ะ